สวัสดีครับผมวีนี่ก็กลับมาพบกับเกมและนักร้องออนไลน์แล้วครับทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาฟาร์มกันไม่เสียเวลาไปดูกันขณะนี้ก็เวลาไม่เท่าไหร่นะเราจะมาดูกันว่า
This girl, so sexy, it's crazy. Yeah, she's got me, and now I can't take my eyes off her. I don't know her name. I'm going completely insane, and I've got to say hi. Gotta try like nobody next to you. The ladies is fake. With your body, I play. My lips start to say. Goddamn girl, you're fine. You got to be mine. The ladies is fake. With your body, I play. My lips start to say. She's inside my head, I don't know what to do. The way she moves her body, what a perfect view. And if this night don't end the way I want it to, it'll still be in my brain, just like a fixed tattoo. She's inside my head. The ladies is fake. With your body, I play. My lips start to say. Goddamn girl, you're fine. You've got to be mine. The ladies is fake. With your body, I play. My lips start to say. Goddamn girl, you're fine. You've got to be mine. The ladies is fake. With your body, I play. My lips start to say. The lady.โอ้ยดูมันไปโอเคเปลี่ยนละเพราะว่ากะว่าแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ
มาอัพก่อนขึ้นสีหน่อยใส่เสียงเพลงสักหน่อยเดี๋ยวจะเหงาสักก่อนไม่ขายด้วยเปลี่ยนค่าทำงานเป็นไนท์ครับท่านใช่แล้วค่า EVV เองนะคุยกับอันนี้เหรอสวัสดีเลยใช่ไหมข้าอยากเข้าการทดสอบใช่เริ่มเลยจะไปหาบั๊กเล็กไอเทมชุดนี้เหรอโหเนี่ยเสียดายหัวใจฉันเพิ่งไปหามาขายทิ้งกันไปหมดแล้วโหบั๊กเล็ก990เลยเหรอเว้นเปลี่ยนไนท์อย่างละพันเฮ้ยชุดนี้พอดีเลยอ่ะไหนรวมแล้วเท่าไหร่เนี่ยว่าเอาหัวใจออกดีกว่าหัวใจเดี๋ยวผมไปหาเองขาดเชลนี่5นี่ผมมีเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มหาใหม่ก็ได้ขาดชาร์จไม่มีชาร์จบัคเลสชาร์ดบลูมแคมเฟลชอะไรคือแคมเฟลชน่ะโอไฟอิงแฟนแคมโอ้ผิด
ได้ เราลืมอ่านถือเป็นความผิดพลาดเลยนะเนี่ย เราไปเสียเวลาตรงนั้นตั้งนานที่ไหนได้มันให้ไปอีกที่หนึ่งโอ้ตายเลยไปโคโมโดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแมปเฮ้ยวาร์ปจากโมล็อกไปได้ด้วยเหรอโดพาลอสเบคอนวาร์ปตรงนี้ก็ไม่มีอ๋ออยู่นี่เฮ้ยโดนอะไรอ่ะโผล่ไปแล้วแม่งไม่รู้มันจงใจหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาปรับมอนตามอะไรผมก็ไม่รู้แต่มีคนบอกว่าเหมือนรีเนเวลอะแต่มอนมันน้อยมากอะโหแล้วนะหายนี่เจออะเพราะว่าผมไปดูในดัตต้าเบสตามเว็บอะมันเยอะนะมอนประมาณ 30-40 ตัวนี่ตีตั้งนานมีไม่ถึง10ตัวโอ้โหเหลือเชื่อเลยสวยมากเลยเจอเควสนี้เข้าไปอะหาเซอร์ก่อนไหนมาไหนวะมีอะไรช่วยเหลือข้าอยากรับการทดสอบไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมตอบถูกผมก็เปิดเว็บเหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันให้ตอบอะไรบ้างไปแล้วได้รับการทดสอบซิ่งลูม โ
การทดสอบเขาบอกว่าจะมีมอนเตอร์ทั้งหมด3 รอบห้องเชียวต่อเลยเฮ้ยตัวดิเข้าไปกินเฮ้ยเหลืออีกระดับเดียวอ๋อแอนนี่ไม่ได้ให้ช่วยเลยขั้นตอนการทดสอบขอให้โชคดีการต่อสอบต่อไปให้เราคุยกับคนนี้ทำให้ข้าเป็นไนท์หน่อยสิพวกนี้เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยให้เรายืนเฉยๆถ้าอยากเป็นไนท์ยินดีต้อนรับสู่ไนท์เป็นสิมันแล้วก็โอเคในที่สุดเราก็เปลี่ยนได้แล้วหลังจากที่ผจญความลำบากมานานกว่าจะเปลี่ยนได้สักทีเล่นเอาซะเหนื่อยเลยก็ที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปต่อครับตอนนี้ก็เราประสบความสำเร็จแล้วโดยที่เราเปลี่ยนไนท์
น็อกซีเอตอนที่เลเวล52เนอะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ผมยังไม่รู้ว่าจะเล่นไปทางไหนต่อเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันครับเร็วๆนี้แน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครับผมเย้